สวัสดีครับทีมงานช่องเล่าเรื่องผีเรื่องที่ผมได้ส่งมาเล่านี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมเองเลยครับและเกิดขึ้นเมื่อสมัยที่ผมเพิ่งเรียนจบใหม่ๆสมัยนั้นนักศึกษาที่เพิ่งเรียนจบก็หางานยากเหมือนกันกับสมัยนี้นี่แหละครับผมที่เรียนจบมาก็ยังไม่รู้จะไปทางไหนต่อได้แต่เดินเตะฝุ่นอยู่แถวบ้านหลายเดือนจนพ่อเริ่มบ่นและกลัวว่าจะเป็นขี้ปากของชาวบ้านให้นินทากันเล่นว่าเรียนจบสูงเสียเปล่าแต่ไม่มีการมีงานทำพ่อจึงส่งผมไปทำงานกับณเทิดในตัวเมืองจังหวัดซึ่งใครจะคาดคิดมาก่อนล่ะครับว่างานที่ว่านี้จะทำให้ผมพบเจอเรื่องราวที่น่าสยดสยองและน่าขนลุกเรื่องหนึ่งในชีวิตของผมเลยครับในสังคมของเราทุกวันนี้มีงานหลากหลายรูปแบบให้เลือกทำแต่ใครจะคิดว่ายังมีงานย่อยสลายศพอยู่ด้วยซึ่งงานย่อยสลายศพก็คือการนำศพที่ไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าผู้ตายคือใครและตายด้วยสาเหตุใดเช่นศพที่ถูกฝังดินหลายๆวันศพที่จมน้ำจนขึ้นอืดก็จะนำศพเหล่านั้นมาเลาะส่วนเนื้อออกทั้งตัวแล้วนำกระดูกไปต้มในหม้อต้มจากนั้นจึงนำชิ้นส่วนกระดูกส่งไปยังห้องตรวจก็จะสามารถระบุได้ว่าผู้ตายคือใครและตายด้วยสาเหตุใดซึ่งงานอย่างนี้บอกเลยครับว่าไม่ง่ายนอกจากจะต้องมีจิตอาสาอยากช่วยเหลือผู้ตายแล้วยังต้องมีจิตใจที่กล้าแข็งไม่ขวัญอ่อนเนื่องจากว่าต้องทำงานกับศพและย่อมได้เห็นสภาพศพที่น่ากลัวในทุกๆวันแรกที่รู้ว่าต้องไปทำงานกับน้าผมก็ปฏิเสธเสียงแข็งกับพ่อทันทีถึงไม่ใช่คนขี้กลัวแต่ใครจะกล้าไปเลาะเนื้อศพกันล่ะว่าไหมครับแต่พ่อก็ไม่ยอมแกบอกว่าถ้าผมทำได้ครบ3 เดือนจากนั้นจะไปทำงานอะไรต่อก็จะไม่บังคับและไม่ว่ากันผมคิดว่าถ้าแลกกับอิสระอย่างนี้ผมก็ยอมครับจากนั้นจึงตัดสินใจไปอยู่กับน้าพวกเราทำงานกันในห้องย่อยสลายศพซึ่งห้องย่อยสลายศพนี้อยู่ด้านหลังของอาคารใหญ่และเป็นที่เก็บกระดูกศพอีกทีมันเป็นห้องที่เปิดโล่งเพื่อให้ถ่ายเทอากาศได้ผมจำได้ดีเลยครับว่าศพแรกที่เจอเป็นศพของผู้ชายที่เริ่มเน่าแล้วกลิ่นนี้โคตรเหม็นเลยครับแค่ยืนดูอยู่ห่างๆหัวใจของผมก็เต้นตึกตักและแทบจะเป็นลมให้ได้วันนั้นณเทิดจึงยังไม่ให้ผมผ่าศพแต่ให้รอต้มกระดูกศพแทนจนผ่านไปหลายๆวันผมก็เริ่มชินอย่างน้อยก็คุมสติไว้ได้มือไม้ไม่ได้สั่นเหมือนตอนแรกตอนนั้นณเทิดเลยให้เริ่มผ่าศพโดยแกจะคอยสอนอย่างละเอียดแกบอกว่างานประเภทผ่าศพนี้ต้องมีความละเอียดรอบคอบและระมัดระวังอย่างถึงที่สุดเช่นอย่าให้มีดไปกรีดโดนกระดูกจนเป็นรอยเด็ดขาดเพราะนั่นอาจจะทำให้หมอเข้าใจผิดว่าผู้ตายถูกมีดฟันจนเสียชีวิตก็ได้แล้วกรณีที่เป็นคดีก็อาจทำให้รูปคดีเปลี่ยนไปเป็นคนละทางได้เลยซึ่งตรงนี้ต้องระวังมากๆผมเองก็ทำตามอย่างระมัดระวังครับจนผ่านไปหลายศพผมก็เริ่มชำนาญและไม่กลัวศพอีกแล้วไม่ว่าจะมาในสภาพไหนก็ตามเวลาผ่านไปประมาณ1 เดือนก็มาถึงวันที่เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์สยองที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ครับวันนั้นเมื่อผมออกมาจากห้องพักของพนักงานซึ่งอยู่ห่างจากห้องผ่าศพไม่ไกลผมได้ไปเคาะประตูเรียกน้าที่อยู่ข้างห้องเหมือนเดิมแต่ว่าน้าไม่อยู่ห้องโทรหาก็ไม่รับไม่รู้ว่าน้าไปไหนแล้วทั้งที่เมื่อคืนก็ยังทำงานด้วยกันอยู่แต่ถึงอย่างนั้นผมก็เดินไปที่ห้องผ่าศพคนเดียวโดยคิดว่าคงต้องทำงานคนเดียวเสร็จแล้วมั้งพอคิดดังนี้ก็รู้สึกกลัวอยู่เหมือนกันแต่เมื่อเดินไปถึงที่ห้องผ่าศพก็พบพนักงานมารอผมอยู่อีก2 คนคนหนึ่งอายุน่าจะรุ่นเดียวกันกับน้าชื่อนคมเป็นหัวหน้าอาสากู้ภัยเมื่อก่อนเคยทำงานที่ห้องผ่าศพนี้มาก่อนที่จะย้ายงานแล้วผมก็มาแทนที่อีกคนอายุพอๆกันกับผมชื่ออายุเป็นเด็กฝึกงานของส่วนอาสากู้ภัย
พอดีช่วงนั้นไม่มีอุบัติเหตุนคมจึงพาอายุมาฝึกงานตรงนี้ไปพลางๆก่อนนคมบอกว่าณเทิดได้ลาพักร้อน5 วันดังนั้นนคมกับอายุจึงจะมาช่วยผมผ่าศพเองจนกว่าณเทิดจะกลับมาเมื่อเป็นอย่างนั้นผมก็ค่อยโล่งใจขึ้นมาหน่อยทำงาน3 คนก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่เหงาตั้งแต่วันนั้นมาเรา3 คนก็ช่วยกันผ่าศพที่ถูกส่งเข้ามาเรื่อยๆไม่เว้นแต่ละวันนคมก็สมกับที่เคยทำมาก่อนแกทำงานได้อย่างชำนาญจากงานที่หนักก็กลายเป็นเบาไปเยอะส่วนอายุที่เป็นเด็กฝึกงานก็ยังไม่ค่อยเก่งยังเก้ๆกังๆและมันก็กลัวศพด้วยยิ่งศพไหนที่เน่าเฟะดูน่าสะอิดสะเอียนมันก็จะไม่ยุ่งด้วยเลยครับลำบากผมต้องทำแทนแต่ผมก็เข้าใจมันดีเพราะเคยผ่านจุดนี้มาก่อนเราทำงานด้วยกันมาเรื่อยๆจนเข้าวันที่5ซึ่งเป็นวันครบกำหนดที่ณเทิดจะกลับมาและนคมกับอายุก็จะกลับไปทำอาสากู้ภัยต่อวันนั้นเราทำงานเสร็จกันตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วจึงมีโอกาสได้นั่งคุยกันอย่างจริงจังผมได้ถามนคมว่าตั้งแต่ที่เข้ามาทำงานผ่าศพแกได้พบเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆที่น่าขนหัวลุกหรือไม่นคมบอกว่าเคยเจอมาหลายครั้งเหมือนกันอย่างเช่นเคยเห็นวิญญาณของร่างผู้ตายมายืนดูแกผ่าศพของเขาอยู่ห่างๆแรกๆก็กลัวแต่หลังๆมันชินไปแล้วแกก็ได้แต่ยกมือไหว้ศพขอว่าถ้าหากอยากให้ช่วยเหลือก็อย่าได้มาหลอกกันเลยซึ่งพอทำอย่างนี้ก็จะไม่เจออะไรอีกผมกับอายุก็นั่งฟังนคมเล่าประสบการณ์ไปเพลินๆจนถึงช่วงบ่ายแก่ๆขณะที่กำลังจะเก็บข้าวของเตรียมตัวออกงานอยู่ๆณเทิดก็โทรเข้ามาผมจึงกดรับโทรศัพท์ไอ้ต้นเดี๋ยวจะมีศพเข้าไปช่วยหน่อยนะผมก็รู้สึกเซ็งนิดหน่อยทั้งที่คิดไว้แล้วว่าจะกลับไปอาบน้ำแล้วนอนดูทีวีแบบสบายๆแท้ๆเอาไว้ก่อนไม่ได้เหรอนะนี่ก็เพิ่งทำเสร็จไปศพหนึ่งเองไม่ได้ศพนี้ถือว่าน้าขอเถอะนะเมื่อณเทิดขอมาอย่างนั้นผมก็จำเป็นต้องตกลงหลังจากวางสายผมจึงบอกนคมกับอายุพวกเขาถึงกับทำหน้าอิดออดโดยเฉพาะอายุที่ถึงกับส่ายหน้าและถอนในใจแรงๆดูก็รู้ว่าทุกคนเหนื่อยกันแล้วแต่เมื่อมันเป็นหน้าที่ก็ต้องทำต่อไปศพที่ว่าถูกส่งเข้ามาโดยรถกู้ภัยในช่วงใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วเจ้าหน้าที่จัดแจงยกศพมาไว้บนเตียงผ่าให้แล้วพวกเขาก็ออกไปเหลือแต่ผมกับนคมและอายุ3 คนเมื่อเปิดผ้าขาวออกเราก็เจอกับศพที่มีสภาพจมน้ำเสียชีวิตจนบวมอืดและเขียวคล้ำไปทั้งตัวดูแทบไม่ออกว่าเป็นใครและน่ากลัวมากๆจากที่ได้กลิ่นเหม็นเน่าอยู่แล้วพอเปิดผ้าออกก็ยิ่งเหม็นมากกว่าเดิมขนาดนคมยังถึงกับทำหน้าเยเกอายุก็โก่งคออ้วกเลยครับผมเองใจสั่นไปหมดเพราะไม่เคยเจอศพที่น่าสยดสยองอย่างนี้มาก่อนเราใช้เวลาสักครู่ใหญ่ๆเมื่อเตรียมอุปกรณ์ผ่าศพและทำใจกันได้แล้วก็เริ่มลงมือผ่าศพด้วยการทำความสะอาดศพในเบื้องต้นก่อนจากนั้นจึงค่อยๆเริ่มเลาะเนื้อเพื่อเอากระดูกบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่น่าสยองมากๆเวลาที่กรีดมีดลงไปน้ำเลือดน้ำหนองของศพก็จะซึมไหลออกมาเห็นแล้วอยากจะอ้วกให้ได้ไม่ได้รังเกียจอะไรแบบนั้นนะครับแต่สภาพของศพและกลิ่นมันทำให้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆจนใช้เวลาเป็นชั่วโมงเราก็ยังไม่เสร็จขณะนั้นผมปวดฉี่จึงขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนห้องน้ำอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ผมเดินออกมาแป๊บเดียวก็ถึงพอฉี่เสร็จและกำลังจะเดินกลับก็เจอนคมที่มาเข้าห้องน้ำเหมือนกันแกบอกว่าให้รีบกลับไปเพราะปล่อยอายุทิ้งไว้คนเดียวเดี๋ยวมันจะกลัวผมเลยรีบเดินกลับไปแล้วก็เจออายุวิ่งสวนออกมาตรงประตูพอดีมันเกือบชนผมและดูหน้าตาของมันก็ตื่นตระหนกอย่างสุดขีดมีอาการสั่นเทิมไปทั้งตัวกูไม่เอาแล้วกูกลับก่อนนะเว้ย
ว่าแล้วมันก็วิ่งออกไปทางห้องพักและหายไปเลยครับผมที่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรจึงเดินกลับเข้าไปผ่าศพต่อตามปกติแล้วคราวนี้ก็เหลือผมคนเดียวกับอีกหนึ่งศพแถมบรรยากาศก็มืดค่ำแล้วแถวนั้นไม่มีบ้านคนอยู่ด้วยจึงทำให้ทุกอย่างเงียบจนวังเวงไปเลยเมื่ออยู่คนเดียวอย่างนี้สมองส่วนความคิดมันก็จินตนาการไปเรื่อยถึงเรื่องผีๆสางๆจนในที่สุดหางตาผมก็เหลือบไปเห็นว่าใบหน้าของศพมันหันค้างมาทางนี้และดวงตาก็เบิกกว้างผมชะงักอย่างประหลาดใจเพราะจำได้ว่าก่อนหน้านี้ศพนอนหน้าตรงและหลับตาด้วยแต่พยายามจะไม่คิดมากและตั้งใจผ่าศพต่อไปทว่าระหว่างนั้นผมก็รู้สึกแปลกๆเหมือนว่าศพกำลังมองผมอยู่และกระพริบตาให้ด้วยผมถึงกับขนลุกเกลียวเป็นระยะและแน่นอนว่าถึงจะกลัวแค่ไหนจะทิ้งงานเลยก็ไม่ได้จึงจำใจต้องทำต่อไปโดยพยายามไม่หันไปมองหน้าศพและไม่นานหลังจากนั้นนักคมก็กลับมาจากห้องน้ำครับในจังหวะที่นักคมเดินเข้ามานั่นแหละอยู่ๆแกก็ชะงักตาค้างเหมือนตกใจอะไรบางอย่างผมก็มองตามสายตาของแกไปอย่างสงสัยปรากฏว่าตอนนั้นใบหน้าศพได้หันไปนอนหน้าตรงเหมือนเดิมแล้วและหลับตาสนิทด้วยผมนี่ถึงกับอึ้งไปเลยแล้วนักคมก็บอกให้ผมทำบางอย่างตามแกนักคมยกมือขึ้นไหว้ศพพูดว่าขออย่าได้มาหลอกกันเลยจะตั้งใจผ่าศพให้ดีที่สุดผมก็ทำตามและพูดตามอย่างว่าง่ายจากนั้นเราสองคนก็ช่วยกันผ่าศพจนทุกอย่างแล้วเสร็จไปด้วยดีซึ่งนี่เป็นเหตุการณ์ที่น่าประหลาดสุดๆเลยครับระหว่างที่เดินกลับห้องพักผมถามนักคมว่าในจังหวะที่เดินเข้ามาในห้องผ่าศพนั้นแกเห็นอะไรแกบอกว่าเห็นเต็มตาเลยว่าใบหน้าของศพมันขยับเองแกเชื่อว่าต้องมีบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นจึงให้ผมไหว้ขอขมาศพและพอดูจากชิ้นส่วนกระดูกที่เก็บอย่างไม่เป็นระเบียบบางชิ้นก็ตกอยู่ที่พื้นแสดงว่าอายุมันคงเก็บไม่ดีซึ่งก็เหมือนเป็นการลบหลู่ร่างของผู้ตายจึงทำให้มันโดนผีหลอกพอนักคมบอกอย่างนี้ผมถึงได้เข้าใจซึ่งก็แสดงว่าผมคงโดนผีหลอกเข้าให้แล้วจริงๆจากนั้นเราก็แยกย้ายกันเข้าห้องพักผมที่กำลังจะเดินเข้าห้องอยู่ๆก็มีคนทักขึ้นข้างหลังพอหันไปดูก็ปรากฏว่าเป็นณเทิดนั่นเองแกยืนตัวสั่นร่างกายเปียกโชกไปหมดแล้วก็พูดกับผมขอบคุณนะไอ้ต้นที่ช่วยผ่าศพโธ่นะไม่ต้องขอบคุณเลยนึกว่าจะมาช่วยกันซะอีกคราวหลังผมไม่ช่วยนะแล้วนะเหนื่อยก็เหนื่อยผมก็บ่นไปแล้วณเทิดก็ยิ้มให้แต่ผมกลับรู้สึกว่านั่นช่างเป็นรอยยิ้มที่น่าหดหู่ใจแปลกๆจากนั้นผมก็ปิดประตูเข้าห้องพักไปเลยเช้าวันต่อมาเมื่อผมไปเคาะประตูห้องเรียกณเทิดปรากฏว่าแกไม่อยู่แล้วพอไปที่ห้องผ่าศพก็เห็นณคมอยู่คนเดียวส่วนอายุก็หายหน้าไปเลยเหมือนมันกลัวกับเรื่องที่เจอผมถามณคมว่าเห็นณเทิดบ้างหรือเปล่าเพราะเมื่อคืนแกกลับมาแล้วณคมก็ตอบว่าไม่เห็นและโทรไปก็ไม่รับด้วยผมจึงนึกสงสัยว่าณเทิดหายไปไหนอีกแล้วจนเวลาผ่านไปอีกเกือบอาทิตย์เราก็ยังไม่เจอณเทิดเลยครับติดต่อก็ไม่ได้ผมโทรไปถามพ่อก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยและแน่นอนว่าเราได้แจ้งความคนหายไว้เรียบร้อยแล้วจนในที่สุดผมก็มารู้ความจริงที่น่าใจหายว่าณเทิดเสียชีวิตไปแล้วครับสาเหตุเพราะจมน้ำเสียชีวิตและที่น่าตกใจมากก็คือศพที่บวมอืดที่ถูกส่งมาเมื่อหลายวันก่อนนั้นก็คือศพของณเทิดนั่นเองเพราะเมื่อหลังจากที่เราผ่าศพและนำกระดูกส่งไปตรวจหาผู้ตายแล้วก็พบว่าเป็นณเทิดครับผมเองพอคิดถึงคืนที่ณเทิดมาบอกขอบคุณที่หน้าห้องพักก็ขนลุกสู้ขึ้นมาทั้งตัว
และถามตัวเองซ้ำๆว่านั่นคือเรื่องจริงหรือความฝันกันแน่ทุกวันนี้ผมไม่ได้ทำงานที่ห้องผ่าศพนั่นแล้วแต่ก็ยังระลึกถึงน้าเทิดอยู่ตลอดนั่นเป็นงานที่ดูน่ากลัวก็จริงแต่มันก็ฝึกจิตใจของเราให้แข็งแกร่งกับทุกๆเรื่องได้ดีทีเดียวตัวผมเองยังมีประสบการณ์แปลกๆที่ได้เจอมาอีกหลายเหตุการณ์เอาไว้จะส่งมาเล่าให้ฟังอีกนะครับขอบคุณทุกคนที่รับฟังเรื่องราวของผมสวัสดีครับ